สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการเว็บคุ้งทีวีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมก็น่าจะรู้ดีเป็นเกมที่โคตรจะยากนะเราก็จะมาเล่นกันเลยเอากดดิเป็นเกมที่จะกวนตีนมากWhat the freak เฮ้ยมีเหตุทำไมไม่ได้เด็กเดี๋ยวใจเย็นไอ้สองใจเย็นกูรู้What the freak จะขับก็ไม่ได้แล้วมึงทำได้ไง What the freak แล้วกูจะขึ้นยังไงไอ้ฮัมเอ้ยถ้าไหลแล้วแม่งก็หล่น What the freak ควยเอ้ยอย่างนี้นี่จำเนี่ยกูขับไม่ทันไอ้สัตว์ยาหูพองไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้กูหรอกอย่างนี้มันใช่ทำไมแม่งเริ่มหัวเราะละนะมึงหลับแล้วมึงก็กระโดดขึ้นมาไอ้ปากกาโฮเอ้ยกูลืมแม่อุ้ยไม่ได้เด็กเงี้ยทำไมกูนูบจังวะไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กเฮ้ยจะแม่งรวมร่างกันละเมื่อกี้ดิไม่ทันอีกแล้วนะนายจ้าไม่ต้องไปสนใจช่างแม่งเดี๋ยวกูรู้ทันมาทำเลยทำไงดีวะถ้าไปนี่คือตายเลยนะลืมปากกาโฮไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กไปแล้วเอ้ยนี่เอ้าพิงโดนกู16 ครั้งเฮ้ย ไอชิปหายแม่งหัวเราะแล้ว
เอ้ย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 นี่ไม่เด็กเดี๋ยวไปก่อนเลยเชิญเลยครับนั่นไม่ได้เด็กนะเฮ้ยได้เด็กกูแป๊บหนึ่งนะมันยังวะไม่เป็นไรนี่ชิปหายละชิปแม่งตายเวนคือกูเหยียบทีนี่แม่งบุบเลยเหรอวะแม่งก็เวอร์โพสนั่นไม่ได้เดฟแล้วกูกระโดดยังไงวะอ๋อก็นะ what คือเราต้องกระโดดตามไอ้พวกนี้มึงเอาอีกแล้วเฮ้ยเกมที่โคตรจะหำนี่ไม่ได้แดกไอเมธหัวโขยตายเสร็จมึงมาจากไหนนั่นตายอย่างเดียวครับไอ้เหี้ยไม่ได้เด็กเลยตัวดำนี่มาจากไหนไอหัวควายไอชิบหายเกือบไปนี่ดวงยังมีอยู่ดวงยังมีอยู่นั่นแน่ไม่ได้เด็กคิดเหรอว่ากูจะกระโดดไอ้หำนั่นแน่หัวคุยหัวโตพ่อมตายเสร็จเกือบตกกูนึกว่าจะตกแล้วไปละลอยพ่อมตัดริบบิ้นเลยกูรู้ว่ามึงจะกัดกูไอ้สัตว์เด็กนั่นไอ้เหี้ยอ๋อรู้ละทำไมมึงลื่นวะแม่กูเครียดละกูเล่นจนถ้าครบ3-5นี่เลิกเล่นเลยนะถ้าครบ3-5เลิกนะถ้าครบ35 ทีกูจะไม่เล่นแล้วหัวกูจะเกมหัวควยมึงเอาอีกแล้วนั่นน่ะช่างแม่งเถอะครับถ้า
าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปYeah.